วันนี้ขอพระคริสต์ทรงโปรดเจิมชีวิตของเราเพื่อให้เราได้พบกับพระองค์เจิมเราให้เราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นเจิมเราเพื่อชีวิตของเราจะได้รับเสรีภาพในพระเจ้าปลดปล่อยเราจากทุกพันธนาการทุกสิ่งที่หน่วงรั้งชีวิตของเราให้เราเต็มล้นด้วยสันติสุขของพระเจ้าให้เราเต็มล้นด้วยความรักของพระองค์ในเช้าวันนี้ทุกคนที่มาในนามของพระเยซูคริสต์จะได้รับพรทุกคนมาที่มาในนามของพระเยโฮวาห์จะได้รับการจัดเตรียมให้เราสรรเสริญพระเจ้าปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันนะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าแห่งการจัดเตรียมสรรเสริญพระเจ้าเยโฮวาห์ยีเลพระเจ้าผู้จัดเตรียมทุกสิ่งและสิ่งดีในชีวิตของเราเราสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาพี่น้องเชื่ออย่างนั้นบอกเอเมนบอกคนข้างๆว่าพระเจ้าของเราเป็นเยโฮวาห์ยีเลเยโฮวาห์ยีเลคือพระเจ้าแห่งการจัดเตรียมนะคะวันนี้พี่เดือนนะเรียกตัวเองเป็นพี่เดือนวันนี้พี่เดือนก็จะนำเพลงใหม่หลายคนอาจจะไม่รู้นะเป็นบทเพลงที่น่ารักมากแล้วก็ดีมากๆเพราะว่าเป็นบทเพลงที่กล่าวถึงพระนามของพระเจ้าพระนามของพระเจ้ามีหลายพระนามเอเมนไหมคะแต่เราจะยกมาสัก10กว่าพระนามนะในเพลงบทนี้ให้เราร้องเพลงอย่างมีความหมายเพื่อเราจะรู้จักพระองค์มากขึ้นพร้อมหรือยังคะI'm not afraid.
จะเตรียมเยโฮวาห์นั้นต้องเป็นแผ่นดินใหญ่เยโฮวาห์ฉันได้ทรงฤทธิ์เกรียงไกรเราจะไหว้คำสาจูกันมากขึ้นเอเมนไหมคะแค่ไม่กี่สิบกว่าพระนามเนี่ยเราก็รู้ว่าพระเจ้าของเรานี่ครบถ้วนมากเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าสามารถทำการในเราได้เอเมนไหมคะเราพร้อมจะนมัสการอีกรอบไหมคะเอเมนพี่น้องบุคคลข้างตื่นมานมัสการพระเจ้าด้วยกันพระเจ้าทำพระราชกิจของเราให้สำเร็จเอเมนไหมคะวันหนึ่งที่เราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยใจที่เรายอมกับพระองค์เป็นเช้าวันหนึ่งที่พระเจ้าจะทำการในใจของเรา
ถ้าวันนี้มีเรื่องไหนเราไม่ได้ยอมกับพระเจ้าเรายังดึงกับพระเจ้าอยู่ขอให้เช้านี้เราได้ปล่อยสิ่งนั้นออกไปและยอมกับพระองค์เพราะนี่แน่ผู้ที่เดินตามพระเจ้าเขาจะได้รับสิ่งดีผู้ที่เดินตามเสียงของพระองค์เขาจะไม่พลาดจากทางใดๆเราจะเข้ามายอมมอบทุกสิ่งให้กับพระองค์ผ่านบทเพลงวันนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองจะเชื่อฟังพระ
เป็นคำอธิษฐานจากหัวใจของเราแทนคำพูดของเราในเช้าวันนี้ข้ารักพระองค์พระองค์พอพระทัยในเสียงนมัสการของเราเสียงนมัสการที่เต็มไปด้วยการยอมต่อพระเจ้ายอมจำนนต่อพระเจ้าที่เราแสวงหาแท้จริงแล้วนั่นคือความรักของพระองค์ไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ใช่เพื่อนบางคนแต่สิ่งที่เราแสวงหาคือความรักของพระองค์ให้พระเมตตาคุณของพระเจ้าเต็มล้นอยู่เหนือชีวิตของเราทุกคนในที่ประชุมแห่งนี้ให้พระคุณของพระเจ้าจะทำให้เราสำนึกบาปเราอาจจะจมอยู่ในความบาปจนเราไม่รู้ว่านั่นคือความบาปแต่เวลานี้ขอพระคุณของพระเจ้ามาปลดปล่อยเราออกจากความบาปที่เราจมปลักอยู่มันจมจนเรามองไม่เห็นจนเราละเลยอย่าให้เราถูกมารดึงแต่เช้าวันนี้พระคุณของพระเจ้านำเรากลับเข้ามาสู่ความชอบธรรมของพระองค์ฮาเลลูยาเราได้นมัสการพระเจ้ากับอธิษฐานของเราจะไม่มีใครสักคนไม่ยอมกับพระองค์ในเช้าวันนี้พี่น้องไม่มีกำลังก็ให้พระเจ้าทำอย่าทำด้วยตัวของเราให้พระเจ้าทำฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณของพระเจ้าสัมผัสใจเราทุกคนทรงนำข้าสำนึกบาปความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์พระเมตตาทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระThank you.
ของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ให้เราขอบคุณพระองค์ความดีงามของพระเจ้าไม่เคยน้อยลงพระองค์ทรงดีจริงๆทรงรักเราอย่างที่เราเป็นความรักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงให้เรารับความรักของพระองค์สรรพบุตรของพระองค์มาตายไถ่บาปเพื่อเราทุกคนที่นี่มาเพื่อชำระล้างชีวิตของเราเพราะนั้นมาจากความรักความรักแม้เราไม่สมบูรณ์ขอพระคุณที่มาที่สิ้นพระชนส่งไทยฉันพ้นบาปความตายเพราะรักมากมายและทรงประทานพระคุณขอพระคุณที่
พระเจ้าสถิตอยู่ที่นี่พระสิริของพระเจ้าอยู่ที่นี่และพระเนตรของพระเจ้าก็มองดูเราพระองค์เห็นสิ่งที่อยู่ในใจลึกที่สุดของเราให้เราได้ใช้เวลานมัสการพระองค์ส่วนตัวสิรอคอยเสียงของพระองค์ที่จะพูดกับเราอย่างเจาะจงอย่าให้เวลานี้ผ่านเลยไปโดยที่ท่านไม่ได้พบกับพระองค์เพราะพระองค์รอท่านอยู่พระองค์อยู่เคียงข้างท่านพระองค์พร้อมที่จะโอบกอดพร้อมที่จะรับฟังแม้ท่านไม่รู้ว่าท่านจะพูดอะไรออกมาทรงเป็นพระเจ้าที่เข้าใจให้เราวางทุกสิ่งและพักสงบลงในพระองพระเจ้าพร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะช่วยเหลือจงนิ่งเสียและรู้ว่าเราเป็นพระเจ้ามือของเราไม่จำกัดความคิดของเราไม่จำกัดและความรักของเราไม่เคยจำกัดในชีวิตของเจ้าพระเจ้าปรารถนาที่จะมอบสิ่งดีในชีวิตของเรานี่คือเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสอยู่ในใจพระองค์ปรารถนาจะประทานสิ่งดีให้ลูกของพระองค์จงไว้วางใจพระองค์เชื่อในหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพราะในความจำกัดเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ทรงรักเราพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งให้เรานิ่งเสียแล้วไว้วางใจพระองค์มีเรื่องใดที่ท่านรู้สึกกังวลเรื่องใดที่ท่านรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคอธิษฐานให้กับพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันพระเจ้าจะรับและพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์เสมอนี่คือความสัตย์ซื่อของพระเจ้าพระองค์ทำส่วนของพระองค์เสมอเมื่อเราทำส่วนของเราแล้วฮาเลลูยา